ถนนระหว่างที่จะขึ้นไปวัดนะครับอันนั้นคือทางลงนะครับ ส่วนด้านนี้คือทางขึ้นซึ่งผมได้เดินลงมาแล้วก็คือเหนื่อยเหมือนกันครับมาคนเดียวไม่มีใครถือกล้องให้แต่ก็เก็บรูปได้พอสมควรเหมือนกันน้ำตกสวยมากครับเป็นละอองสดใสน่าเสียดายพี่ไม่มีเพื่อนมาด้วยเพราะว่าเพื่อนเขาหลับกันหมดเมื่อคืนดูหนังดึกไปหน่อยนะครับน่าเล่นมากเลยครับแต่ว่ามันไม่เหมือนที่บ้านเราครับอุณหภูมิตอนนี้คงประมาณ17 องศานะครับก็หนาวเหมือนกันก็มีละอองน้ำเป็นฝอยกระเซ็นไปจะเห็นได้ว่าคนเกาหลีเขาชอบมาออกกำลังกายกันนะครับก็คือชาวพุทธส่วนใหญ่ที่เป็นเกาหลีก็คือจะเป็นคนแก่ส่วนวัยรุ่นนี่คือเป็นชาวคริสต์ซะงั้นอันนี้ก็คือถามเขามาอีกทีหนึ่งนะครับคือถามคนเกาหลีเข้ามาก็เห็นภูเขาแล้วคิดถึงบ้านครับมันเหมือนที่บ้านยังไงไม่รู้ก็คือผมก็มาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรมากเพราะว่าที่บ้านก็ใกล้เคียงกับเกาหลีอยู่แล้วเขาเข้าใจทำนะครับแต่ก่อนบริเวณนี้มันไม่ได้สวยขนาดนี้นะครับมันก็มีร้านค้าเหมือนบ้านเราแหละกะทางขึ้นเป็นระยะตรงไหนเคยมีร้านค้าเขาจะมีป้ายแบบนี้ครับว่าตรงเนี้ยนะมีร้านค้าอยู่แล้วเราก็ได้รื้อออกไปแล้วโอ้โหนี่แจ่มมากเลยครับคือตลอดทางที่ผมเดินมาไม่มีร้านค้ามารบกวนเลยครับแบบทิวทัศน์สวยงามดอกไม้ต้นไม้ร่มรื่นคือไม่มีอะไรมาบดบังทัศนียภาพเลยสำหรับที่วัดนี้ก็คือสามารถขับรถขึ้นไปได้เลยแต่ว่าบางคนเขาจะจอดไว้ข้างล่างแล้วเขาก็จะเดินเพราะว่าเป็นการออกกำลังกายคนเกาหลีเขาชอบออกกำลังกายกันมากๆนี่เราแวะมาดูแผนที่ก่อนนะครับนี่เห็นไหมเราอยู่ตรงไหนhere วัดอยู่ตรงนี้นะครับจึงซิมซาอ่านไม่ออกไม่เป็นไรครับผมอ่านให้ฟังแล้วจึงซิมซาจะมีภูเขาที่เป็นสัญลักษณ์ของกวางจูอยู่ตรงนี้ซึ่งเอาไปวันหลังแล้วกันเราไปไม่ทันแน่นอนอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับรูปภูเขาก็คือเป็นแบบนี้คือไปไม่ไหวจริงสูงความสูงอยู่ที่490จากระดับน้ำทะเลนะครับระยะทางประมาณ 1.2 กิโลเมตรห่างจากวัดจึงซิมซาโอเคครับเอาไปต่อกันเลยตรงนี้เป็นศาลาพักศาลานี้โอ้โหแต่ก่อนก็เหมือนกันครับดูบรรยากาศว่าเป็นไงนี่คือ before ครับอันนี้คือ after ตอนนี้จะเห็นได้ว่าเขาทำได้ครับเกาหลีเขาทำได้ถ้าเขาจะทำสักอย่างของไทยก็คือถ้าจะทำแบบนี้ก็ประท้วงกันไปประท้วงกันมานี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งของเกาหลีครับที่เขาทำได้ก็คืออะไรที่ทำแล้วมีประโยชน์แล้วก็เดือดร้อนมันเดือดร้อนอยู่แล้วครับแต่ละคนวิถีชีวิตมันต่างกันก็คือเขาก็ให้เดือดร้อนแต่ว่าต้องคิดเห็นประโยชน์ส่วนรวมไม่ใช่คิดเห็นประโยชน์ส่วนตนเสร็จแล้วผมมาทางนู้นนะครับแต่ว่าผมจะลงทางนี้มันจะเป็นถนนไปกับสะพานข้ามสะพานไปทีนี้น่าถ่ายรูปมากเลยครับโอ้เห็นเหมือนผมไหมครับบรรยากาศดอกไม้ก็กำลังผลิดอกสีม่วงสีขาวถ้ายังไงผมจะเก็บรูปตรงนี้ยังไงผมขอจบการรายงานแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ถ่ายภาพชลพงษ์รายงาน